เตยกำลังมาหอดบัดนพี่น้องมันหมานคือเก่าหมานคือเก่าพอเตยกำลังมาหอดก็ใช่จุ่มพี่น้องใส่ตุ่มเลยคือจะเก็บเพชรมาน้ำกลเนาะแต่งามๆเด้อก ระมานของเพิ่นแต่กำลังมาหอดใช่ตุ่มปลาขาวเมียนพ่อได้กินเนาะถูกยังไม่กระตาหมานละพี่น้องงามเลยบัดเก็บหลังสัมพี่น้องหากินสุยางเลยพี่น้องใส่เทิงตุ่มเอาเทิงเพชรพี่น้องพอยังเอาบ้าสุยางตุ่มงามเนี่ยงามเลยเนาะสุดยอดเลยมาปลาสูมือพี่น้องสำหรับแม่เตยพ่อเตยบ่ได้มานอนบ่หลับ เขาทุกมืออีกดอกหนึ่งงามเฮ็ดผลมอห้ำเนาะมันละงามเมิดอรวดดอกก็เยียบตัวเกือบมันหมานคือเก่ามันหมานคือเก่าซีนโมเมนต์สวยแม่เตยบอกเกือบบ่ทันกับดอกเฮ็ดนี่ไว้คักอันใบตองปุ๊กซ้ำหนึ่งแนมบ่เห็นเด้อยามใบตองหล่นพี่น้องแดงหลังสั่งสีดอกงามด้วยกันงามมันใบตองหล่นหลายมันก็แนมซ้ำหนึ่งแกงหอมแกงหวานเด้อพี่น้องช่วงนี้แกงหวานแกงแซ่บก็เฮ็ดอันแดงน้ำหมากเด้อพี่น้องตูมมีบานไปด้วยนั่นอีดอกนึงคนก็ตายมันหมานที่คอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ็ดแดงน้ำหมากกับเฮ็ดแดงหลังซ้ำตัวใดแซ่บตัวนี้เด้อพี่น้องแซ่บนี่แม่นบ่เท่าแม่นนี่พี่เฮ็ดแดงหลังซ้ำสิแซ่บกว่าเด้อพี่น้องคนที่แขนกลัวแกงหวานกลัวแซ่บเป็นน้องเฮ็ดกอนี่ละจูมเพิ่นพี่น้องงามอีหลีได้แม่เตยก็พ่อเตยเข้าป่าคู่มือเด้อพี่น้องบ่ได้เข้าป่านอนบ่หลับแม่นเลาะปลาน้องมิกทุกมื้อละพี่น้องได้ยินซอแซว่าเฮ็ดคอนกำลังออกเนาะพ่อเตยแม่นถ้าฟังข่าวน้ำผู้เพิ่นขึ้นสูงเบิ่งพี่น้องนี่เพิ่นหลีนี่ใบตองซ้ำนึงสิเห็นบ่แม่นคือใบตองนึงย่างสองรอบนะงามพี่น้องงามสิเลยนะครับเบิ่งผู้เพิ่นขึ้นสูงเพิ่นสิหมานบ่พี่น้องพ่อเตยบ่เก่งปานใดเด้อเฮ็ดบดแม่นรอฟังข่าวจากเพิ่นงามเลยตูนนี่ก็คือแม่นเพิ่นล่ะนี่งามแฮงยังวะย่างกลมซองนึงสิละพี่น้องเฮ็ดลังซ้ำซองหลายรอบไปเด้อพี่น้องย่างอ้อมอยู่นี่ย่างอ้อมสีแดงอยู่หายากพี่น้องมันหลังมันอยากออกซ้ำมันหลุดน้ำแม่เตยพอเตยเบิ่งมันสิได้เต็มตาบ่หวานกะมาน2กะตาถึงตาหน่อยตาใหญ่หมานคือเก่าน้องความหัวละหมื่นมากก็ขึ้นโน่นมาเลยเด้อพี่น้องกันผู้ฮู้เพิ่นออกเป็นโซนเพิ่นออกเป็นหม่องเป็นโซนของเพิ่นออก2 ดอกงามบานกับบานแข็งล้างก็ง่ายเนาะแม่นเงาใหม่งามๆเลยจุโกนั่งโพอยู่บ้านสีสันแม่เตยสะอ้อนแต่สีเพิ่นนี่ล่ะหมานคือเก่าเด้อนี่ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยดอกบานย่างหลายรอบแล้วพี่น้องก็ย่างได้คือเก่ามันคือเก่าเก็บหม่องเก่าๆเนาะเก็บหม่องเก่าๆ3 มื้อแล้วพี่น้องเฮ็ดกุมนี่บ่เคยเก็บสีเอ้ยบ่ช้อนยังบ่ช้อนแต่สีเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องงามเลยตูมเพิ่นงามๆเทิงตูมเทิงบานโอ้ไปเรื่อยๆจัก เนาะ สิออกจังไดล่ะพี่นี่ตูมนึงตูมกระบานก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆซองกลับไปกลับมาก็ได้คือเก่าหมุนอยู่นี่ล่ะพ่อเตยนี่หมุนมันไปใส่อยู่นี่งามๆเลยนี่มาในตาแล้วเริ่มเห็นล่ะงามเถอะลิ้นออกสับพี่น้องเขาใกล้ๆเขานี่ละลิ้นก็เก็บเอานี่นี่ดอกข้างใต้ใหม่เต็งเพิ่นบ่เอาดอกๆเพิ่นใหม่เต็งเพิ่น
โอ้สิแต่งามเด้อพี่น้องเฮ็ดเจ็บกูมื้อนี้มีแต่งามๆบานกับบานงาม แม่นอ้าวงามๆเลยบาดนี้มาคักมาแน่แท้พี่น้อง คุกเข้าซะเลยล่ะพ่อเตย โอ้ยดอกเฮ็ดเนาะ แม่น อืม มีแต่งามๆเลยมื้อนี้ เฮ็ดแดงด่าง เอองาม เฮ็ด ๆ ดั งาง ม สัมเฮ็ดแดงนะ ๆแม่นแล้วแต่ผู้ชื่อแล้วแต่ฐานะ ย่าง2-3รอบ FC ที่โทรเข้าใจพ่อเตยแม่เตยไผโทรก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องแล้วเทื่อก็โทรรุ่นมันก็เบิดก่อน ขอโทษขออภัยหลายๆอยากได้เฮ็ดหลายๆอยู่พี่น้อง เบิ่งดอก เอ เฮ็ด อพี่แม่นเบิดเผาเอ้ย ทั้งนั้นก็แม่น เออ อ้าวงามเล ข ย อบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC ที่อุดหนุนพ่อเตยแม่เตย แม่นหมู่บ้านก็ขายในตลาดเฮ็ดพี่น้อง แม่น ขายให้พี่น้องทั้งอันบ้าน กันถล่ม กันทะล่มเนาะ แม่น เพิ่นมาทั้งศรีสะเกษพี่น้องบ้านอีหยังอ่ะบ้านสะเกษพี่น้องพี่น้องเฮาทั้งบ้านสะเกษมาเมื่อวาน จักเว้าชื่ออำเภอบ่ถูกบ่ถูกดอกพ่อเตยก็ได้ โอ้โหคือกันแต่ว่า กันว่าบ่ถูกขอโทษขออภัยเด้ออย่าเพิ่งด่าเด้อแม่นัดเอ้ย พี่น้องเพิ่นก็อุดหนุนแม่เตยทั้งบ้านก็โทรสั่งพี่น้อง ทั้งบ้านแม่เตย มัน ก็ มัน โทร มื้อนี้ สั่ง ได้หมานหลายๆเด้อ มันหลายๆเด้อมื้อนี้พอได้ให้พี่น้องกินแน่อาจสิเป็นรอบสุดท้ายเนาะพอเตยเฮ็ดดอกนี่ ก็บ่นี่ ก็บ่แน่ ก็ออกอีก ฝนมาต้องรอฝนเบิ่งฝนคือกันแหละพี่น้องดอกหนึงนะนี่จุ๊บเอา นี่บ่ อืมไปแกงก็ว่าโอ้ยแซ่บเฮ็ดงามนี่เฮ็ดฝนบ่ห้ำแกงหวานเพิ่นว่า เบิดเท่านั้น เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเฮ็ดฝนบ่ห้ำ เฮ็ดเจ็บเฮ็ดบ่เคลียร์ได้รุ่นกูมื้อแล้วพี่น้อง แม่นงามๆเลย งามๆคือเก่า 4 โมง 5 โมงเช้าแม่เตยก็หาหลายอวยกลับเมื่อคือเก่าเลยพี่น้องเมื่อหางัวหาสวนบักพริกเนาะพ่อเตย แม่นพูนเท้าอยู่พุ่นอีก งานหลายอย่างพี่น้องอยู่เฮิงบ่ได้สำหรับแม่เตยพ่อเตยนี่ พี่ครับ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โอ้ โอ้ ตัวนี้บ่ ไปเป็นเชือก ได้ บ่ได้เบิ่งพ่อเตย ยังงั้นซ้ำคือเก่า มันคืองามแต่จุ่มหนึ่ง3 ดอก โอ้แข็งๆเด้อ แข็งละเนาะแข็ง แข็ง งาม หอมๆ ดี แซ่บๆ ดอกหนึงทั้งพี่นี่พี่น้อง ไปเรื่อย สีสันนี่บ่ต้องกล่าวถึงเลย ๆพูนเท้า มันเฒ่าตัวนี้ ไปเรื่ งาม อย แห้งพี่น้องงามมีดีนี่ดอกงามเลย2 ดอกนี่ ๆยังน้ำเฮ็ดแดงหลังซ้ำคือเก่าล่ะพี่น้อง3 มื้อ4มื้อเด้อ เฮ็ดเพิ่งก็บ่ทันเห็นดอก2 ดอกเท่านั้นล่ะพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานก็มานเฮ็ดเพิ่งแดง2-3 ดอกอู้ใหญ่ๆเมื่อวาน อวบๆเลย แม่น พูนดองเขา บ่ไปอันหนึงก็บ่เห็นทันใดใบตองปลูกเบิ่งที่ หมุนอยู่ให้ก็ยังล่ะพี่น้อง ย่างต่อตีนหมุนกลับไปกลับมาอยู่หม่องเก่าๆดอกน้องเพิ่นตูมก็มี เริ่มสิแห้งแล้วล่ะดินก็ได้พี่น้องจักเบิดเฮ็ดอันนี้จักสิเฮ็ดหนังสิออกต่ออีกพี่น้อง รุ่นตามหาเฮ็ดเผิงแดงบ่ทันสุดความพี่น้อง ยังคืองามแท้บ้านนี่ โอ้แพ็คคู่ แพ็คคู่ซั่นเด้อบ้านนี่ เฮ็ดเผิงแดงยังให้แม่เตยเก็บอีกเว้าบ่ทันสุดความอวยหลังมาแม่นเพิ่นพี่น้องนี่ โอ้แต่เมื่อวานแต่ว่าดอกใหญ่เมื่อวานมื้อนี่ก็งามคือเก่าพี่น้ งา อง มคือเก่ากันเป็นน้ำดินเพิ่นสิว่าจังใดล่ะบาดนี้เฮ็ดเผิงแดงมันดอกน้อยเพิ่นบาดนี้ มีดอกน้อยออกมาอีกแล้วเฮ็ดแดง เฮ็ดเผิงแดงขาโกน เอาอีกแล้วบ่ แดงงามใหญ่ เฮ็ดพอเตยนอนบ่หลับอีกแล้วบ่นี่ งามๆเนาะ แม่น เบิ่งยังมีดอกน้อยเพิ่นอยู่บ้าน ดอกน้อยเพิ่นหลอนออกมาอีกแล้ว ดินแห้งๆเนาะ ออกแห้ง บ่ใหญ่หักงามเด้อพ่อเตยเบิ่งทีละดอก ๆ เฮ็ด น้ำเฮ็ด เพิ่งดี หลังซ้ำน้ำไปน้ำมาพอเฮ็ดเพิ่งแดงเด้อพี่น้องหวานนี่ มานเฮ็ดเพิ่งแดงหลายดอกเติบมีดอกน้อยเพิ่นบ่นี่นี่เอ้า ไปชูนเพิ่นก็เอาตัว เออ จะออกไปจังไดอีกเอ้ยบาดนี้ โอ้ยเบิ่งน้ำลายเพิ่นพี่น้องบัดนี้ แนว เพิ่น
เบิ่งห ถ่า อย ยเดือนะ เบิ่งหมู่บ้านพ่อเตยเด้อสิหาเบิ่ง ซองเบิ่งหอย เบิ่ง เดือ ข่อยสิ นะ ขึ้นซองเบิ่ง เอาเบิ่งเลย เอาถอยออกไปถอยข่อยสิ จะ ขึ้น บ่ได้เอาหมอแบดมา บ่ เอ้า เบิ่งโจกเบิ่งก่อนเถอะมือนี่เร็วขนาดนี้พ่อเตยนี่ อืม ค่ำมาแข้งค่ำนี่ขึ้นเบิ่งก่อนพี่น้องคือบ่คือมีหยางหลายแต่เฒ่า ย่างบักหอยเดือ ใช่เนาะโอนเพิ่นเลิกอยู่บนโอ้ยเสียวโอ้ยเนี่ย เอ้าขึ้นเบิ่ง คือโกนได้อเฒ่าเอ้ย อันถุงมือนั่นก็บ่ยอมถอดเด้อพี่น้องคันได้ใส่แล้วก็บ่ถอดเลยเด้อบาด โอ้นี่ก็ข้าอยู่โกนเพิ่นบ่เลิกพี่น้องนี่จักหน่วยเด้อนี่จกเบิ่งถอดก่อนมันเย็นแน่พี่น้องเอ้ยมาขี่รถมายามเช้า บ้านเพิ่นที่อันนี่โกนเพิ่นมีถุงมือเพิ่นก็จกยากเนาะ เบิ่งโจกเบิ่งก่อน เอา เบิ่ เบิ่ ง ง มา เบิ่ง อุ้ยมีอยู่เฒ่ามีอยู่อุ้ยโฉมมันเอากระตามาเอาหับไป เอามาสิครับ หนึ่งหน่วย หน่วยหนึงหน่วยหนึง อู้หน่วยใหญ่แฮง อ้าวจงมันมีน้ำลายอีหลีเนาะ หน่วยนี่บ่ใหญ่สอง หอย ห เดื น่ อ วยโอ้ยสามหน่วยอู้หน่วยนี่อวบแฮงเต็มจุ่มบุ่มเลยพุ่น เต็มเลยโอ้ยแสบเด้อพี่น้อง เบิ่งอีก หอยเดือยามนี่มันพี่น้อง โอ้ โอ้ ย ย มีตัวน่ะอวบ เบิ่งให้พี่น้อง สี่ เบิ่ง หน่วย สี่หน่วยเต็มจุ่มปุ่มเลย เบิ่งจก โกนนี่ โอ้ยมีแต่เต็มหาหน่วย เออหาหน่วยสมพ่อน้ำลายเพิ่นหลายอะกระดอ หกหน่วยเต็ม หกหน่วยพี่น้อง จำมาเด้อเฒ่าโกนได้เคยอยู่เด้นี่ อู้ยเบิ่งแหน่ โอ้ยบ่ เต็ เลิ ม ก บ่ จำ ดูเลย ใส่บักโกนข่อยแย่อยู่แถวนึงปีกาย มี นี่ แต่ใส่ใหญ่ อู้ยเบิดแล้วเฒ่า มา โกน มา ตื้น ๆนี่เลยพี่น้องโกนแหลกหกหน่วยหกกับลูก ๆ มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องอ้าวหมานสุยางหาสุยางพี่น้องน้ำปลาเอ้าขึ้นเบิ่งพอเตย มียางอยู่เฒ่าลองเบิ่ง ขึ้นมาเห็นยางมันอยู่ โกนถึงเท่านี้เป็นบ่แม่นโกนผงบ่แม่น โอ้มันสิมีคือโกนมันบ่ หมดเลยเถอะเอ้ยนี่ว่ามียางมาเลยล่ะอู้เดี๋ยวเห็นแล้วเพิ่นอยู่เทิงไว้ตัวนี้ มันสิมีจักหน่วยหลุ่นเบิ่ง มึงหน่วย อ้าวหน่วยหนึงใส่งาม มันขึ้นสูงพี่น้องมันขึ้นเทิงมันบ่ได้อยู่ทางมันบ่มีหม่องอยู่สองหน่วยบ่ใหญ่เด้อหน่วยนี่ ๆอ้าวลูกเพิ่นเด้อนี่ มันมียางหลาย เอาสุยางพี่น้อง ต้องเอาหมดขั้นกับขั้น หา นะ กินสุยางแม่เตยพ่อเตยนักลาเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแตกนี่เอาสุยาง กำลังได้สองนี่อีกวะเนาะ มันก่อนนี่บ่อ๋อนี่หน่วยนี่ฮะมันใส่บ่ใหญ่เด้อหน่วยนี่ ใส่บ่ใหญ่เว้ยโกนนี่ พอได้กล้วยอีดอกคือ สาม ไปเรื่อยๆพี่น้องมี3เท่านั้นล่ะคือ มี เท่า สามใส่บ่ใหญ่เด้อนี่หลุนเบิ่งพี่น้องที่นี่จัก หล่นเบิ่งโกน หน่วย ทำนี่พี่น้องพง อเมดเด้อกูดบัดน เสียมบ่มีพี่น้องขุดเอามีดขุดเบิ่ง ที่นี่จักหน่วย ก็เตยมีดแย่เบิ่งหมู่บ้านก็แก๊กอยู่จักแม่นอีหยังล่ะพี่น้องเลยไปเบิ่งคลิปเพิ่นเห็นเพิ่นหาก็ลองเบิ่งซองมือเท้านี่บ่โอ้ยเห็นแล้วเว้ย นี่ละบ่ เห็นแล้ว โอ้ โอ้ ย ย หน่วยหนึ่งพี่ บัวแพงเราบัวเด้อน่ะ หน่วยหนึง โจกเบิ่งก็เลยล่ะพ่อเตยนี่ หมอแบดเพิ่นก็เหลืองๆบัดนี้ หนึ่งหน่วยเด้อพี่น้องงามๆเลย หันละโอ้อ้วนแห้งพี่น้อง สองหน่วยโอ้ยแต่ตัวอ้วนเบิ่งเบิดแล้วบ่นี่สองหน่วยเท่านั้นล่ะพี่น้อง สองหน่วย โสองหน่วยอวบๆเลย สองหน่วยใหญ่ อ้าวแล้วก็จะพอก้อยแล้วล่ะ ๆมันมาแล้วล่ะ อ้าว ใส่เบิ่ง หลายหน่วยแล้วล่ะพี่น้องคุณ มีหลายหน่วยแล้วล่ะบัด อ้าวใกล้สิได้ก้อยแล้วล่ะพ่อเต้ย พอก่อยแล้วเนาะอ้าวงามๆเลย มาเอาเบิดทุกอย่างคือกันล่ะพ่อเต้ยเอาเทิงหอยเอาเทิงเฮ็ดละมื้อนี้ เฮ็ดก็สิเต็มตาแล้วพี่น้อง
ตัวนี้เกิดล่า เกิดล่าตัวนี้มันเป็นก้อน เบิ่งได้บ่ได้อยู่ ใหญ่เลยตัวนี้ งามๆอยู่เฮ็ดก็สิเต็มตาห้อยเดือกับมันล่ะพี่น้องงามตุปุเลยนี่ เอาเบิดทุกอย่างล่ะพ่อเตยพ่อได้มากินบ้านเด้อพี่น้องพ่อได้ซื้อเขาบันได คือหาอยากน้ำปลาล่ะพี่น้อง เอา เอา ห สุ น้า ยางน้ำแห้งเนาะพอเติม นี่ครับหมู่บ้านก็ได้ปลาขาวปลาชิวพ่อได้มาแกงเที่ยงพี่น้อง ทีเพิ่นเจ้ากระสูนเพิ่นซ้ำ สุ่มเก่าเลยนะ งามๆแล้วพอเติมคือหมุนลงของนี่ นี่เขาเห็นแล้ว เฮ้ย หน่วยหนึ่งดิ โอ้ เห็นดิแยกหน่วยเห็นหน่วยหนึ่ง โอ้ อู้ ใหญ่ เต็ม แห้ ดี ง แฮง อ้วนแห้งพี่น้อง อ้วนดีอ้วนดีใช้กระตาเอา ใหญ่ๆใส่กระตาน ตาไม่เตยนี่ละหอย หน่วยหนึงกับหน่วยใหญ่คักหูนี่หน่อยหนึงมันสิมีอีกบ่พอเต้ย เห็นน้ำลายมันเลยแหละครับมือก็ใหญ่เติมเลาะ มันคือสิเข้าได้ โอ้ยเดี๋ยวเท้านี่เบิ่งน้ำลายเบิ่งพูด โอ้ เห็นละสองเว้ยเห็นละสอง เอ้า เอารุ่นเบิ่ง แม่ รุ่น เตย เบิ่ง แล้วว่าหูนี่หน่อยเพิ่นสิเข้าบ่ได้ เห็นดากเพิ่นแล้วพี่น้องนี่ยังเต็มเด้อหมดกับพ่อหมดเด้อเท้า อุ้ยแม่เตยมายืนถือมดแดงอันคือบ่บอกเนาะบัดนี้เนาะ ก็บ่ฮู้แล้ว โอ้ย จะอยู่เห็นโชบเพิ่นอยู่พี่น้องตัวหนึง มดแดงสำบาน โอ้ยเอาพี่น้อง ตัว อี ที่ ก สอง หน่วยสองอู้เต็มเด้อ โย ใช่ล่ะ งามแห้งเอามาสิถือไว้ หน่วยหนึ่ง กระตาหน่อยแม่ก็แม่เตยก็ตั้งมดแดงก็กัดบาด กูดน้อยๆ หน่ นะ วยนี่ใหญ่เว้ย โอ้ยมดแดงก็กัด หน่อยเขาบ่ผิดเด้ มดแดงก็ก่อย อืม โอ้ย ผู้เตยบ่เก่งเด้อหาเฮ็ดอันบักหอยนี่ หาเห็ดบักหอย หาบักหอยโอ้หน่วยงามแม่หน่อย 3 หน่วยพี่น้องโอ้ใส่งามๆเลย อู้อยู่ใต้อีกหน่วยหนึงเถาเอ้ยจะได้เฉียวได้บ่คือกรีดเท่านั้น มันอันนี้เนาะมันทำน้อย หูน้อยๆก็อยู่เด้ ๆ อ โอ้น้อยๆแม่เตยว่ามันไปลงคือลงไปไหนวะ อู้หน่วยนี่ก็งามเด้อเถา นี่คือเขาคืออยู่ใด เห็นยาเว้ยเห็นน้ำลายเพิ่นอู้หน่วยโอ้นี่ตกลงไปลุมซ้ํ แหน่ อู้สิฮอดสิมัดแล้วเถาเอ้ย เอาใดบ่นอกบัดน มีหมูก็ดีบ่ลม เอาใดบ่นอกพี่น้องเลยอุปกรณ์ก็บ่ครบเครื่อง เฮ้ยสิแย่มึงเด้อเถาเด้อเอาลงมาหมดแดงกับพ่อหมดแดงเสียงแต่ละหน่วยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่พอดีกันหาหยาคือเด้ ห้อยเดือห้อยขาด หมดกับพ่อหมดบานเด่นงานเลย ตัวเมียบ่คือกัดหมองเดียวสิ เดี๋ยวเบาเด้อแม่เตยก็ถือกัดน้ำเอวนี่ โอ้ยเห็นอยู่เถาแต่ว่าเอาได้บ่เอ้ยบาด แง่ใหม่ลงเจ้าก็จ่อโกนใหญ่ๆจ่อออกใหญ่ โอ้ดีเด้ ๆนั่น สิเป็นของเฮาก็เป็นที่เก่าล่ะ 4 หน่วยพี่น้อง จม 4 ก็ หน่วย ยังบ่เบิดนะครับ 4 หน่ว เอา ย 4หน่วยสิบ่ก่อยแล้วล่ะ มันกันละคานกโหน่งกระโดกหน่อยคักพี่น้อง เบิดฝนเนาะกระโดกบ่ใหญ่พี่น้องคานกโหน่งก็ได้ ดินเริ่มแห้งบ่ละพอเตย ทำลายเห็นทำลายแต่ว่าบ่ฮู้คือกันแต่ว่าจีดแท้สิโจกลงได้บ่พอเจอมีแต่หมดเด้อบาดหมด หม ดำ ดกะลายพี่น้องหมดกะลาย แต่ว่าเห็นทำลายเพิ่น แล้วตกเบิ่ง บ่เห็นหน่วยหนึงครับหมดก็หลายเด้อพี่น้องอู้แต่ว่าหน่วยอวบแพงว่าคือยางหลายคือมีหน่วยเดียววะเมื่อกี้ล่ะ อ้วนแฮงเนาะใส่กระตาใส่กระตา กระตา หลา อ้าย ห เล น่ ย วยแล้วหน่วยแหลกผ่านไปแล้วพี่น้อง หน่วยแรกมีหน่วยเดียวบ่ มีหน่วยเดียวบ่ บิ่งอีกบ่ จกเบิ่งหน่วยเดียวกับหน่วยใหญ่คัก
มีอีกพี่เฒ่าจะเอาบ่ได้ได้อยู่ขีบได้อยู่ทุนพ่อเล็ดๆนี่ ตั้งแต่ได้ซื้อเล็กขีมคือเพิ่นแน่เนาะโอ้ยนิดหน่อย นี่ไงกับบ่ คนละใส่อ้าว เบิ่งในรูหูยังมีพร้อม คนละใส่เลยแม่กับลูก นี่เท่านั้นล่ะพี่เฒ่า นี่เท่านั้นแหละเนาะก็ล่ะหั่ง ขาเก่าๆขาเก่าๆจะใบใหม่ใบหลายคือจังก็แก๊กดี อืม อ้วนดีขนาด โอ้ เอาหน่อยหนึง เด้ เด้อแต่ว่าขาบเก่านี่เบิ่งครับ นี่อีกบ่ บ่ได้ยินเสียงดังน่าจะมีหน่วยเดียวแหละพี่น้องมันบ่ได้ยินเสียงอีกอู้สิ อ้วนเด้อ นี่แต่หน่วยอวบอ้วนๆเด้อของพ่อเตยบ้าน อ้วนคักดอกงามๆเลยเฮ็ดรังซ้ำ เอามีดใหญ่เด้อพี่น้องบ้าน มีดน้อยใส่กระเป๋า พี่น้องใส่กระเป๋าเอาหาบ่ค่อยเดือหอยทากล่ะพี่น้อง มันหมานคือเก่ามันงามคักแท้ดอกนี่พ่อเตย งามหานกยุง ทานยุ่งงามเลย มีดบ่สมดุลเลยเด้อพี่น้องบ้าน ดอกงามๆใหญ่ๆมีดก็ใหญ่ อยู่ทางใดพ่อเตย มีขาบมันเท่าทั้งในผู้ น้ำลายมันอยู่ทางใดเจ๊ใดเบิ่ง จกเลยล่ะพ่อเตย คักอยู่ดอกมือเพิ่นน่ะจก โอ้ ดุด สอง เลย หน่วยเท่าเอ้ยแต่ว่าหน่วยน้อยๆเด้เออ อืม ใกล้ก็บ่หอยจูบพี่น้องเนาะพี่น้อง สองหน่วย สองหน่วยอ้วนขนาดเด้ อ้วนเนาะ อ้วนดีแฮง สองหน่วย สองหน่วย พอเตยย่านตุ่มปลาซิวเด้อบ้านนี้พี่น้อง หลังจากหาเฮ็ดแล้วมายามตุ่มมึงพี่น้องสิมานบ่ดูอ่านก็พอได้กินนี่พี่น้องมื้อนี้จักสิไปส่งได้ล่ะนี่ สิมีบ่เนาะคือเงียบแท้เอ้ามีอยู่ตัวละพี่น้อง หลังแรกแหกมัน บ่อันหลายทอหมู่บ้านนี่ คือหมู่บ้านพี่น้อง หมู่ คือ บ้าน หมู่ นี่ห บ้าน ลาย หลังแรกผ่านไปล่ะพี่น้อง มีปลาซิวกับกระปูหิน อยู่ก็กับปูหินแน่ เอาอีกหลังหนึง หลังนี่ยานเปียกอยู่เด้อพอเถิงกับปูหิน แต่ว่ากระปูหินแหนมเบิ่งข้างหลังเพิ่นหลายอยู่นั่นมันแล้วบ่เอาเสือกมาผูกเอามันก็สิเปียกคือว่าที่น้องพี่น้องบ่สลาดเว้ยความสลาดบ่พอ มันหนนี่บ่เนาะงับพี่น้อง มันอยู่มันอยู่ ร้านเสิร์ฟ ไข่กว่าหลังที่แหลกอยู่ปลาขาวพี่น้องปลา นี่ ขาว ขาวม่น ใช่ก็ล้างแหลกอยู่พี่น้องคือครับอาบได้แล้วขี่โต๊ะทาได้นี่ เบิ่งพี่น้องโหดโอ้หลายเติบอยู่ดอกหลายเติบอยู่หลังที่สามปลากระเรียนเซลอยู่พุ่นนะน้ำหนามกระปูหินก็มี ถือจำได้ผูกกับปูหินตั้งหลังไว้กับปนันเด้อ โอ้จับอยู่ทางเงินเทิงพี่พอเต้ยกระปูหินนะมันบ่ได้เข้าเอ้า นี่หัวปลากระกังโอ้เขาท่าที่เท้าแถวนี่ บ่ นี่เจ้าผม หมานอยู่พี่น้อง ปลากระกังก็มีบ้าน ปลาคอกังตัวหนึงแต่ว่าปลาซิวบ่หลายกระปูผัดหลายโตตัวนี้ มีหลายตัวกับพ่อใดอีกละหากินไปจังสิละพ่อเต้ยนี่ กระปูหิน สิ พี่น้อง หลายกับพ่อไหว้เต้ละพี่น้อง แม่นหลังนี้สิมีบ่อปลาแล่นแซวอยู่ในน้ำสิเข้าบ่เนาะนี่อยู่พี่น้องนี่อยู่หักบ่คือหมู่บ้านหน่อยๆพี่น้องหน่อยๆเอามาให้พี่น้องเบิ่งหน่อย พี่น้องใครก็บ่หาโอ้
คนใจดูหนึ่งพี่น้อง ใส่ในหวยละเมิดใหญ่พี่น้อง คนใจดูเพิ่นก็ลืม ดูฟ้ายไก่ฟ้ายบ่ผ่านพี่น้องสุดท้ายลงน้ำบ่ได้เด้อถ่ายอยู่กับไก่พี่น้องขาสั้นแฮงถือพ่อโตบ่ล่ะ บ่ประมาณ10กว่าโต20กว่าโตนี่ล่ะพี่น้องปลาซิวหน่อยได้มกได้อู เที่ยงอยู่พี่น้อง แล้วคาบเที่ยงนี่หน่อยอีกมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้คือว่านเด้อมื้อ อี นี้ กหน่อยแห้งพี่น้องก็สรุปคลิปในเสาร์วันที่20พฤศจิกาพศ2566เด้อพี่น้องสรุปคลิปใส่กับทางเลยพี่น้อง ใส่กับทางสะพานวัดปูเนาะมื้อนี้นำเฮ็ดกะมานเฮ็ดอยู่พี่น้องได้เต็มกระตาใหญ่พี่น้องเต็มกระตาใหญ่เฮ็ดหลังซ้ำเลยพี่น้องเฮ็ดเผิงได้บ่หลายดอกมื้อนี้มีแต่เฮ็ดหลังซ้ำเฮ็ดแดงนานล่ะพี่น้องตานี่สิเป็นบักฮ้อยเดือเนาะพ่อเตย บ่เดือดเปิดพานโลนี่ล่ะพี่น้อง สิประมาณโลมีแตะนวยใหญ่ๆพี่น้องมีแตะนวยใหญ่ๆก็มายามตุ่ม ยามจุ่มปลาซิวพี่น้อง ปลา อยู่ ซิ ใน ว ถุงนี่ล่ะ ในถุงบ่ถือคือเมื่อวานเนาะ บ่ผ่านคือบ้าน บ่ผ่านคือเมื่อวานนี่ยามตุ่มใส่ตุ่มหาหลังพี่น้องพอได้กินมื้อตอนเที่ยงเนาะพอได้กินเที่ยงบักฮ้อยเดือก็ได้หลายเติบหาซองน้ำโกนน้ำโหล่ะพี่น้องมานคือเก่าสำหรับมื้อนี้ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่นเตยพ่อเตยป้าแตกนำเด้อจ้า ผู้เตยเขาปลาคู่มือเด้อพี่น้อง แม่นเขามาทุกมื้อละพี่น้องมาปลาน้อง บ่ เม็ด มาบ่ได้นอนบ่หลับ มาอยู่น้ำปลาน้ำดงนี่ก็หูซึกว่า ดีกว่าอยู่บ้านอยู่พี่น้องดีกว่าอยู่บ้านมาหากินหาอยากหาหยังก็คือจังพอได้แน่เนาะพอได้กินค่ะสุดท้ายนี่ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ